วัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในวันนี้เป็นไม้ไอติมนะครับนำไม้ไอติมเนี้ยกลับมาใช้งานกันอีกครั้งนะครับผมมีสมัยนี้มีให้เลือกเป็นแพ็คเป็นกล่องเป็นเนี่ยครับผมเป็นกล่องเป็นชิ้นนะครับผมเนี่ยครับ1 แพ็คครับผมเนี่ยนำกลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับผมเนี่ยครับนำไม้ไอติมมาทำงานประดิษฐ์กันครับโอเคครับตามชมกันครับผม